ชีวิตไม่ต่างอะไรกับเวลาครับมีแต่เดินไปข้างหน้าตลอดไม่มีเมื่อวานให้ย้อนกลับไปแก้ไขมีเพียงวันนี้และวันพรุ่งนี้เท่านั้นถึงแม้เวลาจะไม่เคยพูดปลอบใจไม่เคยเดินมาตบไหล่และบอกว่าไม่เป็นไรแต่เวลาคือครูที่สอนให้เราเข้มแข็งและสอนให้เราปลอบตัวเองเป็นอยู่กับทุกความจริงที่มันต้อง